คือรีแคปนิทานพันดาวตอนที่10สุดท้ายจบบริบูรณ์ เย้ก่อนอื่นเราอยู่ด้วยกันมา2 เดือนครึ่งขอเสียงปรบมือให้เพื่อนของเราจบแล้ว เป็นฉลากแล้ว เป็นอิสระเป็นไปให้หัวใจคุณเป็นอิสระบ้าง ใช่มันก็เป็นงานที่อยู่ในพาร์ทหนึ่งของแบบความทรงจำเนาะอย่างที่ท่านพันดาวสำหรับเราแม่งกลายเป็นเรานั่งดูด้วยกันนะแม่งแบบมันดีกว่านั่งดูคนเดียวดูพอยของมันไม่เหมือนกันนึกออกปะ ต้องเปิดจะซึ้งเลยใช่ จริง ตอนเดียด สึก ขา ยังไงกับ EP จบกันบ้าง กูสังเกตว่าทุกครั้งจะโยนไปที่กูเป็นคนแรก มันก็เลย เอาไปก่อนค่ะก็ได้ค่ะไม่ติดมีความรู้สึกไม่สบายใจในส่วนครึ่งค่อนเรื่องแรก2-3 พาร์ทแรกก็ยังรู้สึกว่ายังไงคือเคยเดาได้ประมาณหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแต่ระหว่างทางก็รู้สึกว่ามันแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีไม่จบไม่สิ้นที่ภาวะอึดอัดเช่นนี้อะไรเงี้ยตัวละครมันไม่ลงสักที นี่คือรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะจบแบบนี้แล้วก็แฮปปี้ด้วยที่มันจบแบบนี้ เพียงแต่รู้สึกว่าเราอ่ะโดนเล่นงานจาก EP 9มาหนักหนามาก แล้วพอเปิดมาด้วยมันก็หนักแล้วมันจะมีบางเบรกที่เรารู้สึกว่ามันรวบรัดไปหน่อยสำหรับเราเหมือนแบบมันจะมีช่วงในทั้งเอพิโซดเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันมีช่วงที่เรารู้สึกว่ายิ่งตอนเปิดมากูตายไปแล้วกูสงสารกับบรรยากาศการล่ำลามากแล้วมิกก็เล่นตรงนั้นได้แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่รู้เป็นเพราะว่าเรารู้จักครูเทียนในพาร์ทคนเมืองน้อยมากเราก็เลยรู้สึกว่ากูอยากอยู่กับพาร์ท เหมือนเราคุ้นเคยกับคุณดอยแล้วอ่ะเราแบบพอมันมากลับมากรุงปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบนี่มันคนละคนกันนี่มันกลายว่าเราไม่สบายตัวเฉยเลยนึกออกแล้วใจคือแบบอยากให้มันไปเร็วๆอ่ะอยากกลับไปขึ้นดอยอีกแล้วอะไรเงี้ยจริงๆยาวกว่านี้อีกมากแล้วก็เนี่ยเอาพาร์ทเมืองออกหมดเลยแบบจริงๆมันจะเล่ามันจะไปทำอีกหลายอย่างใช้ชีวิตที่ตัวละครไม่เจอกันอีกแบบค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่ารู้ก็คิดเหมือนกันว่าท้ายที่สุดอ่ะคนก็เดาพอจะเดาแล้วคาดหวังที่จะเห็นอะไร ก็รู้สึกว่าเล่าเท่าที่สิ่งที่จำเป็นว่าบริบทที่เขาต้องเจอคืออะไรก็แปลว่าสิ่งที่คิดก็ถูกที่เทียงที่โจว่าสนุกคิดต่างจากพี่ที่โจรู้สึกว่าไม่สบายตัวแต่หนูรู้สึกว่าพอเปิดมาเข้าใจมันมีซีนที่มันค่อนข้างหนักเลยแต่หลังจากนั้นรู้สึกแบบฟีลแบบรอมคอมแล้วเบื่อว่าฟีลแบบนับถอยหลังเพื่อรอไปเจออะไรเงี้ยรู้สึกว่าCP นี้ลุ้นมากลุ้นตัวโก่งรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาไอ้นี่สักทีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดู EP นี้แล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็มีความแบบระทึกที่มันแบบไม่ใช่ระทึกแบบระทึกลุ้นผีลุ้นฆ่าอะไรเงี้ยแต่แบบระทึกแบบเจอกันเถอะอะไรเงี้ยมันเหมือนเวลาเราดูตอนจบเราก็หลังข่าวเลยเนาะคือมันเข้าแก๊ปแบบนั้นแล้วอะรู้มาอยู่เร็วมันก็คือแบบการดูแบบว่าโอเคอะอะไรก็ได้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันแฮปปี้รู้แหละว่าจบแบบแฮปปี้แหละอะไรมันมีแสงสว่างไปอุโมงค์รออยู่เพราะฉะนั้นคือระหว่างไม่เป็นไรมาเลยค่ะอย่างนั้นก็ได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็แฮปปี้อิ่มใจเป็นเหมือนบทสรุปแหละแล้วก็สามารถทำต่อได้ไหมนี่เราไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็คงมีรูมอะไรไงล่ะตอนที่10เราเชื่อว่ามันมีเราเชื่อว่ามันมีรูมแต่ว่าก็ใช่แต่เราไม่ได้โดนสปอยเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็แบบอาจจะแยกกันไปหรือยังไงมันอะไรก็เกิดขึ้นได้หรือพอจบนี้ก็เราว่ามันก็ก็คุ้มค่ากับการรอคอย9 ตอนเลยนี่น่าจะเป็น EP ที่เขาตัวใกล้กันมากที่สุดและเยอะที่สุดพี่หนุ่มไปโดนสปอยอะไรมามันมีคนถ่ายฉากสนามบินเราก็เห็นโพสฉากสนามบินในโซเชียลมีเดียว่าเนี่ยเขาไปส่งกันที่สนามบินเพราะฉะนั้นมันก็มีความรู้อยู่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสนามบินเป็นฉากที่มีอย่างที่รออยู่ตรงนั้นแต่ว่าฉากหลังจากนั้นเราไม่รู้อยู่แล้วแต่ว่ารู้แต่ว่าเดี๋ยวมันคงไม่เจองานแต่งไม่เจอหรอกอะไรเงี้ยหรอกป้ามันจะมีแบบตอนแรกงานแต่งเราไม่ได้เจอนะแต่ว่ามันก็เจอฝ่ายเดียวคือหมายถึงว่าหัวหน้ามองเห็นแต่หัวหน้าก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปรู้สึกไงกับฉากงานแต่งงานบ้างปกสวยได้ไปดูฉากนั้นวันนั้นไปเยี่ยมกองที่เธอบอกใช่ว่าถ้าใครได้ไปดูสวยวิตาทีเรื่องแรกพี่จะบอกว่าฉันรู้ว่าใครคือหมอจิ๊บใช่ฉันก็ไปด่ากระปุกว่าเธออีกแล้วเหรอเพราะเธออยู่ทุกเรื่องของ JMTV แล้วก็วันนั้นไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องมันเล่นดีจังเหมือนตอนถ่ายจริงๆมันขยี้กว่านี้อีกถ้าเราจำได้เหมือนมีจังหวะที่เทียนหันมาด้วยแล้วครูไปแล้วหันมาได้คือคลาดกันมีความแบบเนี่ยแต่อันเนี้ยตัดการหันทำไมมันก็เลือกวิธีที่จะเล่าเอาเท่านี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เป็นช้อยส์ของจาที่วางมาแล้วว่าไม่ต้องมาเห็นหรอกไม่ต้องหันมาคือไม่ต้องขยี้ต่อไปอีกแล้วประมาณเท่านี้อะไรไว้เจอกันทีเดียวที่สนามบินเลยจบใช่ไหมเรารู้สึกว่าเมื่อกี้มันขยี้ที่หัวหน้ามาจบที่หน้ามันเล่ามุม
หัวหน้าว่าท้ายที่สุดสิ่งที่เขาพยายามตลอดก็คือว่าเขาบอกเทียนว่าตั้งแต่ความรู้สึกเขาที่ตั้งแต่บอกว่าถ้าผมพูดออกไปชีวิตมันจะยุ่งยากขึ้นกว่านี้อีกถ้าผมบอกความรู้สึกไว้คุณจะตัดใจไม่ได้แล้วเขาก็ทำจริง ๆ อย่างที่เขาพูดเป็นสเต็ปว่าไม่มีทางเป็นไปได้เราตัดใจเธออะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็คิดอินเนอร์พระเอกของเขาไป ก็ไม่เขียนต่างๆ แต่ว่าซีนเนี้ยเรียกว่าเป็นซีนแรกเลยก็ได้เหมือนคล้ายๆเพลงลมเอ่ยที่ตอนเขียนบทแล้วคิดว่าต้องมีซีนนี้เช่นเดียวกันพอฟังเพลงลมเอ่ยแล้วก็ฟังเพลงลมแล้วก็กูต้องใช้เพลงนี้ในเรื่องเพราะว่าเรื่องเนี้ยเราให้มันเป็นการบอกรักหรือบอกความรู้สึกผ่านอะไรธรรมชาติทั้งหมดก็เลยได้เซนส์ของลมคนที่อยู่ต่างจังหวัดคิดถึงลมก็เลยรู้สึกว่าเพลงลมเอ่ยคือเพลงลมแห่งรักที่พัดมาเพลงลมคือเพลงลมที่พัดจากกันไปด้วยความคิดถึงก็เลยมี2เพลงเนี้ยตั้งต้นอยู่แต่แรกตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วก็มีฉาก2ฉากซึ่งฉากแต่งงานเป็นฉากที่ในนิยายมีอยู่แล้วแล้วก็วางตามนิยายเลยหัวหน้าไม่ยอมออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่มาของลมทั้ง2เวอร์ชันลมเอ่ย มองกูทำไม ก็มึงยังไม่พูดไง ก็ใช่ไงกูเตรียมพูดอยู่เนี่ย เขาเก็บก่อนลมเอ่ยเขาชาอยู่บนกูเห็นแม่งมองหลายที มีภาพของการเอาว่าวกลับมาแล้วก็แขวนไว้แล้วก็เมื่อลมพัดมามันแปลว่ามีคนคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือ ฝา แบ ก บ ความคิดถึงผ่านสายล ล ม มอย่าพัดแรงในคืนนี้ ควรเอาไว้ ต่อเฟย์คุณเฟย์ไม่ได้คะ อันนั้นเป็นเบื้องหลังฉาก กู ที่คิดไว้ คิดเหมือนบาพีทคือมันละครหลังข่าวมาก แล้วเลย ใช่ คือเปิดก็เป็นละครถูกไหมวายมาสักพักไปมาก็ละครนั่นแหละคือสุดท้ายนั่นก็จบเป็นละครแบบละครเลยอ่ะ ชื่อยิ่งเลือกใช้คำว่าจบบริบูรณ์เธอเคยใช้คำว่าจบบริบูรณ์กับเรื่องอื่นปะ นี่จำไม่ได้ นี่ไม่เคยใช้ในทีวีฟรีแค่ ADN แต่นั่นคือแบบเพราะว่าฟิลเหมือนฝรั่งนะ แต่นี่มันก็ต้อง แต่นี่เราใช้คำว่าพอจบบริบูรณ์เนี่ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนที่พี่เฟรมบอกมัน แล้วมึงรู้ไหมกูอะไปคุยกับพี่หนุ่มโตมอนเขาก็ดู เหรอ แล้วเขาก็บอกเมื่อไหร่มันจะได้กันหมายถึงว่าฟีลแบบเมื่อไหร่มันจะวายสักทีอะไรเงี้ยเพราะมันหลังๆเธอมันละครมากเลยก็แบบเมื่อไหร่จะวายอ่ะนี่กับพี่รอดูแบบอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบไม่มีหรอก มั่นใจมาก เพราะมันมาทางละครมากๆไง ประเด็นน่าคิดต่อคือมันวายแล้วเมื่อไหร่มันจะได้กันแปลว่ามันควรจะใส่ คันหรือนี่มันควร หรือยังไงอะไรเงี้ย เมื่อไหร่จะมีแบบ ซินเซอร์วิส ซีนเซอร์วิสตามที่เราคาดหวัง ซึ่งเอาจริงมันก็เยอะนะ ว่าซีเซอร์วิส เยอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเขาหวังไงคือให้ โดยสัดส่วนอ่ะมึงนึกออกไหม ด้วยสัดส่วน โดยสัดส่วนอ่ะมันไปกระจุกอยู่ตรง ตอนท้าย กลางๆหมายถึงว่าไอ้ซีนเซอร์วิสแล้วก็ตอนท้ายแต่ในช่วงส่วนแบบ 1 2 3 4 5ไม่มีเลย มันก็จะเป็นละครมันก็จะเล่าพล็อตอะไรนู่นนี่นั่นของมันไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยมันก็แบบบางตอนก็ไม่มีถูกไหมมันก็เลยมีความคาดหวังของคนที่ดูอ่ะ คือเอาง่ายๆซีรีส์วายส่วนใหญ่อะนะมันไม่มี actual plot มันเป็นแค่โมเมนต์ด้วยเนื้อเรื่องบางๆแล้วมันก็โมเมนต์ คือพอคนดูแบบนั้นเยอะๆมันก็จะมีเกิดความคาดหวังเหมือนเวลาเราดูละครนี่แหละมันเหมือนมีประสบการณ์ร่วมมาแล้วว่าซีรีส์วายมันควรจะได้เห็น1 2 3 4ในทุกตอนอะไรเงี้ยพอมานั่งคิดแบบนี้ก็รู้สึกว่าเวลาคนพูดว่าเหมือนอันนี้มันเหมือนดูละครมันก็คงจริงเพราะว่าแต่เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะวายจะละครหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรียกว่าแมททีเรียลตั้งต้นมันเหมาะที่จะเล่าแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าผมเข้าใจว่าแมททีเรียลตั้งต้นมันแบบตอนที่พี่ออฟเล่าให้ฟังมันก็คือแบบมันก็คือสูตรมาก เข้าใจสูตรมากแถมตอนที่เราจะว่าหัวใจให้เธอแถมคุยกันตอนนั้นเราก็คุยว่ามันคือแบบมันต้องทำเป็นสายละครไปเลยแล้วเพราะว่าตอนพี่ออฟมาเอาให้ดูแล้วก็บอกโหพี่ออฟอันเนี้ยมันจะแมสมากเลยนะแมสแบบเข้าถึงชาวบ้านมากก็เข้าถึงนะเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ป่ะที่ทาร์เก็ตใหม่ๆที่เจอก็จะเป็นแบบแม่ค้าในคือเป็นแบบแม่ค้าร้านแบบร้านอาหารตามสั่งที่กินทุกวันแล้วก็แบบเปลี่ยนแนวเหรอคือวันนึงก็ทักว่าแบบเปลี่ยนแนวเหรอชอบมากเลยนะชอบหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือคำที่มันมาถึงเรามันเป็นคำแบบนี้อะไรเงี้ยนี่เป็นหนึ่งที่เราสังเกตเราอ่ะมีเพื่อนใน Facebook น้องๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานต่างจังหวัดที่ทำงานด้านแบบโบราณคดีด้านแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาอินกันมากกับบรรยากาศแบบนี้กับดูแล้วคิดถึงซีรีส์มันพูดกับเขาใช่มันเป็นซีรีส์ที่พูดกับเขาเว้ยวิถีชีวิตอะไรต่างๆซีรีส์วายส่วนใหญ่มันคือซีรีส์คนเมืองนึกออกปะ
แล้ววันเนี้ยมันคือซีรีส์คนชนบทครั้งแรก อย่างมีคอมเมนต์มาแบบตามช่องเนี้ยนะเขาเล่าว่าแบบเฮ้ยแม่เขาดูว่ะ ดูกับแม่ ดูกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแม่เขาไม่เคยดูพวกวายอย่างนี้เลย แต่มาดูเรื่องนี้แล้วดูแล้วก็ติดอะไรเงี้ยมันก็เลยชัดเจนเนี่ยมันก็เชื่อมโย แล้ว ง KPI หนึ่งที่แบบประหลาดใจมากคือย่าของเตตะวันที่บอก เออ ว่า อ๋อ รู้จักไหมละครช่อง25ที่เขาเป็นหัวหน้ากับครูเขาดีนะเพลงเขาก็เพราะนะกันนภัทรร้องมันเลยกลายเป็นทุกสูตรที่ไปถึงกลุ่มทาร์เก็ตมันก็เหมือนมัน นี่ไง ก็ดี เป้า มีรุ่น นั้น พี่ เนอะ วัย50 กว่าอะไรเงี้ยก็ดูแล้วก็มีบางคนดูจนถึงแบบไม่ยอมนอนอ่ะ ต้องลางานไปรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย คือที่พูดน่ะที่คนถามว่าแบบทำไมไม่วายสักทีอ่ะคืออันเขาไม่ได้ติหรืออะไรอย่าง เออ เงี้ย เข้าใจเพราะว่ามันถูกเล่าว่านี่คือซีรีส์ ใช่ วา ใช่ ย ใช่ เนาะ ใช่ แต่ว่าพอดูแล้วก็แบบ เขารอแบบเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะแบบ น่าสนใจ อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจนะ แต่ว่าดูไปมันก็คือก็เป็นละครมันก็สนุกในแบบละคร นะ ใช่ไหมดูมา10 ตอนแล้วก็คนพบว่าตัวเองทิ้งการดูสิ่งนี้เป็นซีรีส์วายไปนานมากแล้ว ใช่ สตรีมวันนี้คือละครโรแมนติกดราม่าหนึ่งเรื่อง ที่ตัวละครเป็นผู้ชายกับผู้ชายแค่นั้นเอง ใช่แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเราเลยชิดเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆ เหมือนละครหลังข่าว ก็คือเป็นแค่คนสองคนรักกัน พอเขาเริ่มเข้าใจสูตรปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่ากูจะคาดหวังให้เขาเป็นแบบ ไม่ได้ เป็นโมเมนต์ ไม่ แบ ได้ บตลอดเวลาไม่ได้ก็คือต้องมาดูจนกระทั่งมาถึง EP นี้แหละ เฮ้ นี่จัดเต็ ดี ม ใจ มาก มากที่ตัดสินใจสุดท้ายให้เขาจูบกัน อ๋อเอาจริงนะในบทอ่ะเหมือนเดิมทุกงานที่ตั้งใจคือแบบมักจะแบบพยายามเลี่ยงตรงนั้นไปก่อนไม่รู้โรคจิตแล้วกันที่พวกกูโรคจิตก็ได้แบบไม่ค่อยชอบเขียนแบบซีนเลิฟซีนเท่าไม่จำเป็นสำหรับเรื่องนี้สำหรับโมเมนต์ตรงนั้นแบบโชคดีมากที่เราตัดสินใจว่าโมเมนต์นี้มันต้องจูบอะตัวละครมันต้องจูบอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องสองคนไม่มีปัญหาเลยคือจูบก็จูบได้ เพราะว่าตอนแรกอ่ะกูกับมึงเนี่ยชัดเจนว่าทำใจแล้วว่า ไม่มี ไม่จูบ ทำใจด้วยเหมือนกันว่า ทำใจไว้ไม่ ไม่ได้คิดว่ามันจะมีฉาก ไม่เราก็ทำใจเราตั้งแต่จูบหน้าผากแล้วก็รู้สึกว่าอันนั้นคือ หน้าผากก็พอแล้วและแฮปปี้แล้ว หน้าผากก็คือเสิร์ฟ เราก็คิดว่าอ่ะอีกเหรออ่ะแต่อีกเหรอก็ได้นะไม่ แต่พ ติ อ ด แบบหรือว่ามันพอมันกอดแล้วมันถอยออกมา1 รอบอะแล้วเข้าไปอีกอะ เนาะมันเลยแบบ เอาละ ต้อง เอาละ จูบต้องจูบ ตอนนั้นลุ้นมากตอนนั้นลุ้นมาก จริง เพราะว่าคือรู้ข้อมูลมาประมาณหนึงแล้วลุ้นมากพอเขากอดเลยป่ะจริงเหรอพี่ยอมมึงจะจบด้วยการกอดจริงๆเหรอไม่ใช่อ่ะ เพราะมันก็กอดเยอะมากแล้ว ในทางบทอะจบด้วยการกอดจริง ๆ แต่ก็รู้สึกว่าพอเราอยู่กับตัวละครไปแล้วอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นซีนสุดท้ายที่ขึ้นไปบนนั้นแล้วเรารู้ว่าโมเมนต์นั้นมันก็ต้องว่ะก็เลยแบบก็รู้สึกว่าตัดสินใจตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่อะไร แต่ซีนที่สนามบินน่ะไม่มีในบทอันนั้นน่ะ อ่า หน้าผากอ่ะ เลิก อ้าวเหรอ เล่นกันเองเหรอ มันอันนั้นคือถ่ายวันปิดกล้อง เออ เหมือนกันแล้วก็มวลมันคือแบบมันก็อินมันก็คมล้ำลายจริงมันก็รู้สึกว่าแบบ ก็ต้อง รู้สึกอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ ซึ่ง ป น้ ล่ อ อง ย ทำเองโดยที่ไม่ได้บอก เราให้อิสระนักแสดงอยู่แล้วในการที่จะแบบ explore ไปว่านาทีตรงนั้นถ้ามัน เขาจะทำ ทำ อะไร ครบตามตรงนั้นแล้วอะเราปล่อยน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ดีค่ะ ซึ่งมันดีนะซึ่งพอเห็นเราก็รู้สึกว่ามันสามารถทำได้เว้ย ใช่ รู้สึก มัน make sense แต่ว่า มัน น่ารัก สามารถ คือพอมัน ทำได้ แพนมาที่พ่อแม่มันยิ่งทำให้น่ารักมาก นี่แล้วหนูขอพูดถึงซีนนี้หนึ่งเรื่องพูดเรื่องเดียวนี้เลยบอกว่าปกติเวลาเจอซีนแบบเนี้ยในหนังหรือในละครน่ะเราก็จะเห็นแต่คู่เนี้ยแต่กูอยากรู้เหมือนกันถ้ากูอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะกูจะรู้สึกไงวะ เขาก็ชู มันก็เลยแผ่ไปที่พ่อแม่แล้วชอบมากก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า เราอยากทำชี้นำให้เห็นมั้งมันอาจจะบางคนอาจจะชี้ก็ได้ว่าแบบว่าทำไมพ่อแม่เขาถึงไม่ตกใจไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย พ่อ เราอยากให้มันเป็นพ่อแม่แบบนี้ไงก็เลยแบบมันก็เลือกว่าสามารถเกิดให้เหตุการณ์พ่อแม่แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าคนอื่นทำแบบนี้ที่สาธารณะเหมือนว่าสมมตินะเหมือนเป็นตัวละครชายหญิงหรือเป็นอะไรก็ได้แค่อยากรู้ว่ารีแอคของคนรอบๆที่อยู่ตรงนั้นนะเป็นไงวะแต่ชอบมากอันนี้ดีมาก ฉันก็จะยืนยิ้มอันนี้ชอบเห็นเด็กผู้ชายเดินจับมือกันตามสถานีรถไฟฟ้า น้องๆ จะชอบจะยิ้มจะรู้สึกว่าดีจังเขาต้องมีความสุขแน่เลย แบบโลกนี้ดีจังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกัน ใดๆก็ตามแต่ความสัมพันธ์มันเนี่ย มันสวยงาม เพราะว่าเราเป็นสาววาย เป็นชิปเปอร์ ทางนี้พอดูแล้วรู้สึกประหลาดกับรีแอคชั่นตรงนั้นสักหน่อยนึง อ่า คือแค่รู้สึกว่าตรงนั้นกำลังซึ้งอยู่อะแล้วพอตัดไปที่พ่อแม่แล้วเราก็รู้สึกหลุดด้วยกริยาด้วยการอะไรตอนแรกคาดหวังเลยใช่ปะไอ้เชี่ยนี่นะคือคิดแบบเทียนต้องแบบมีซีนซูนีกับแม่ก่อน จริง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  ผม จริง ชอบเดี๋ยวต้องอธิบายให้คน ยิงกันตาย ซีนซูนี หมายความว่า ซีนซูนีเนี่ยคือซีนคัมเอาท์ come out ซีนแบบบอกแม่เป็นเกย์เพราะว่า มัน เว เป็น ลา มาตรฐาน มัน ข เป็ อน ง มาตรฐานแบบ รักแห่งสยามที่เคยทำไว้ ว่า เมื่อ10 สู ปี ง ที่ มาก แล้ว ซึ่งเวลาทุกครั้งที่เราเจอซีนคัมเอาท์หรือซีนแบบว่า จะเรียกว่า แม่ต้องแบบว่าไปกีดกั้นความรักของลูกเนี่ยเราจะเรียกว่าซีนซูนี เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีซีนซูนีที่แบบว่าให้เลือกเสื้อใช่ไหมป่ะที่มีเสื้ออันนั้นวางไว้แล้วนึกว่านั่นก็ซูนีหนึ่ง เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าซีนสุนีเป็นยังไง ซีนสุดนี้ก็คือซีนที่
มันมีสุนีหลายเวอร์ด้วยนะเนี่ยว่าสุนีตอนที่โต้งกับมิวเอามาคุยกับมิวด้วยว่านารู้นั่นแหละลองไปหาดู ที่เราคุยกัน นี่คือแสดงโดยที่เราสปอยล์นะ ที่ถึงไหนอ๋อจริงๆมันมี ที่เราบอกตรงนั้น จริงๆถ้าตามบทมันจะมีแม่ที่ตกใจแล้วก็เฮ้ยหรือว่าลูกเราเป็นพ่อก็จะบอกว่าเป็นลูกเราคนเดิมไงแล้วก็เอาแม่บอกว่าตายแล้วลูกเราเป็นก็เป็นลูกเราคนเดิมแล้วก็ไม่มีใครตายหรอกคุณทุกคนก็ยังมีชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแมสเสจตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเยอะไปก็เนี่ยรู้สึกว่าประมาณนี้แหละ แอบรู้สึกของพี่โจก็คือตัดมามันจะรู้สึกหลุดแต่สิ่งนั้นมันเหมือนครูบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องมีมากกว่านี้ดูเลยรู้สึกว่าจะกลับมาเลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วควรแบบจังหวะที่เทียนมันเดินออกมาจากกลุ่มถ้าพวกนั้น หายไปเลย จริงเราไม่ตัดเล่าก็ได้มันก็ไม่มีผลอยู่แล้วแต่ว่ามันก็แค่มาข้างหลัง แต่ว่าอย่างที่บอกก็อยากเห็น อยากได้หน่อย แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เปรี้ยวไว้กินหวานแต่นี้ไม่มีปัญหาเราว่ามันน่ารักดีเราว่าน่ารักดีเราไม่ได้ทราบซึ้งอะไรกับตรงนั้นขนาดว่าอุ้ยห้ามไปแบบขัดอารมณ์เราไม่หรอกเพราะว่าเพื่อนมันก็อยู่ด้วยเพื่อนมันก็รู้ไงแล้วเพราะตอนที่พูดกันเนี่ยเจ้านี่กังวลใจว่าพ่อกับแม่มันก็ยังไม่ได้ไปไหนแน่ใช่แล้วยังไงต่อวะเรารู้สึกว่าเขาเรียกอะไรด้วยแอมเบียนของซีเนี่ยมันคือความวุ่นวายความจอกแจกอยู่แล้วมันเลยแบบพ่อแม่ไม่ใช่รู้สึกสาระสำคัญในมวลของความรักสองคนตรงนั้นเรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจังหวะของฉากตรงนั้นอย่างเงี้ยแต่ก็อยากตัดไว้เราก็ว่าน่ารักแต่ว่าอันเนี้ยฉากเนี่ยทำให้เราสงสัยเราอยากรู้จักพ่อมากกว่านี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้จักพ่อเท่าไหร่เป็นพ่อทำไมพ่อรู้มาจากไหนใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราถึงซีที่ตั้งคำถามได้ยังเราสามารถตั้งคำถามกับพุ่งกับได้ตกลงว่าภูผาไปทำอะไรที่กรุงเทพใน EP 1ที่เดินสวนกันเนี่ยภูผาเขาก็มาที่กรุงเทพเพราะว่าเขาก็มาคุยเรื่องภารกิจอะไรของเขาทั่วไปนี่แหละแต่ว่าบรรยากาศใดๆของที่โรงแรมตรงนั้นเขาก็มาคุยกับหัวหน้าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนอกจากเดสตินีที่เขาจะต้องมาเคยเจอกันผู้หญิงเลี้ยวซ้ายผู้ชายเลี้ยวขวาเรารู้สึกอย่างนั้นน้อมนำเดสตินีมาแล้วถ้าถอยออกมาอีกในการเป็นคนวางโครงสร้างการทำบทก็คือว่ายังไงก็ตามเราอยากให้ตัวละครพระนางได้มีโอกาสได้เจอกันไม่ว่าจะด้วยในฝันได้อะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพื่อความซีรีส์ที่เป็นโรแมนติกอ่ะมันก็คือการเฝ้าดูตัวละคร2คนเพราะนั้นมันก็เลยเกิดสถานการณ์ต่างๆที่ต้องส่วนกันบ้างอะไรบ้างก็เดสตินีของเขาที่จะมาเจอกันได้ก็เติมเต็มใช่ผู้ผ่ารู้ได้ไงว่าเขาจะไปอเมริกาหมอน้ำขอเบอร์ไปไงหมอน้ำขอเบอร์ที่งานแต่งไงแล้วก็หมอน้ำก็เลยเอาเบอร์ไปให้เขาหมอน้ำขอเบอร์ไว้หมอน้ำก็เลยบอกภูผาแต่เขามีเขียนจดหมายหาด้วยนี่จะได้ที่เขานั่งเขียนจดหมายก็บอกด้วยจดหมายภูผาแล้วไปอเมริกาแสดงว่าก็แล้วเขาก็เป็นคนเอาเบอร์มือถือจากเทียนไปให้หัวหน้าใช่เพราะว่าหัวหน้ากับเทียนไม่เคยมีการติดต่อไม่เคยขออะไรกันไว้เลยทั้งหมดเป็นการแบบเสี่ยงดวงตัดใจที่แท้เนาะน่ากลัวมากเลยแต่กำกับมาซีนไหนยากสุดเอางี้ดูต่อให้ไหมคะไอ้วันที่ขึ้นบนผาบันดาวคือพี่พูดมามีดูมิราเคิลเกินไปที่จะทำได้จริงเลยอะบนผาทั้งหลายแหละที่ไม่สามารถทำได้แล้วถ้ามีสติพอสายแอคชั่นครั้งแรกกี่โมงประมาณบ่ายสาม เชี่ยเวลาน้อยแอคชั่นครั้งสุดท้ายกี่โมงไม่แหกด้วย4 ทุ่มแต่ว่านับดาวคือตอน4 ทุ่มเลยรวมมิกเป็นลมแล้วด้วยรวมมิกเป็นลมแล้วด้วยไม่มีเวลาให้เทสการแสดงได้หลายทีทุกคนต้องแม่นยำมากว่าแบบก่อนหน้าวันนั้นขึ้นไปคุยบทกันก่อนซ้อมกันก่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยคุยดิเรกชันกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปเติมดีเทลเอานะที่มันไม่สามารถจะคิดอย่างคนมีสติตอนนี้ได้เพราะว่ามันยากลำบากทีมงานมากๆคือทุกอย่างมันคือเดินเท้าและใช้มือยกทั้งหมดแล้วอุปกรณ์ที่เป็นดอลลี่เป็นจิ๊บเป็นมินิบาร์เป็นไฟเป็นทุกอย่างมันต้องเอาขึ้นไปหมดรวมถึงเครื่องปั่นไฟที่ตอนแรกอ่ะทีมงานพยายามจะสู้เพื่อให้มีเครื่องปั่นไฟให้ได้แล้วจะเอาขึ้นไปภาพที่เห็นคืออะไรทั้งไฟผูกเชือกกับเอวโรยตัวลงไปจากผาเพื่อที่จะไปปั่นไปผูกเครื่องปั่นไฟเจนเล็กแล้วลากขึ้นมาปรากฏว่ามันไม่ได้ด้วยน้ำหนักมันมหาศาลมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็เปลี่ยนแผนกันใหญ่ก็ต้องปล่อยแล้วก็สรุปก็ลากสายขึ้นมาประมาณเกือบกิโลที่จะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้ได้ไฟอันนี้มาแล้วก็ทุกอย่างต้องแบกมืออะแล้วอากาศก็น้อยหนาวก็หนาวแล้วมันก็เหนื่อยทุกองค์ประกอบอะมันเลยคิดว่าแบบเราลืมคิดถึงกระบวนการทำงานไปจริงๆในตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ให้รู้ว่ามันทำได้นะแต่ว่าโหมันยากลำบาก เนี่ยถึงพอเป็นผู้กำกับแล้วบางทีแม่งจะชอบมองด้วยมุมมองว่าโอ้พี่อ๊อฟถ้ามีมุมนี้ซึ่งเข้าใจหมดเลยเพราะว่าขนาดเราเองเวลาถ่ายซีรีส์เราเองแบบเจอข้อจำกัดมากมายซึ่งเนี่ยขนาดไม่ได้เคยเจอแบบข้อจำกัดทางด้านแบบอากาศไฟฟ้าหรืออะไร whatever นึกออกป่ะมันมีอะไรมากมายที่จะว่าอ่ะณจุดนี้เราทำดีที่สุดแล้วใช่ในทุกองค์ประกอบอะไรเงี้ยแล้วก็มันหนาวจนแบบมันหนาวมันเครียดจนเท่าที่เห็นตัวอย่างไปเนาะไอซีนที่มีนับดาวอยู่อะก็เล่นแล้วก็ตอนที่ฟุกมากับไม่เป็นไรอ่ะก็คือน็อกไปเลยถ้าปล่อยไปแล้วก็ปล่อยจากนั้นก็คือปล่อยแล้วก็มิกพอแบบที่ดูถ่ายอยู่ใช่ป่ะดูมอนิเตอร์อยู่โอเคเทียนเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยน direction เล่นวะคือตอนแรกมันต้องไม่เป็นลมไงมันต้องจบด้วยแบบว่ามันจะต้องประคองมันต้องแบบแยกกันแล้วก็ใจเย็นลงแล้วมันนั่งคู่กันสักพักนึงฟุบไปแล้วก็ไม่เป็นไรโอเคน้องเปลี่ยน direction เล่นเว้ยพอเปลี่ยนจากคำว่าเทียนเป็นมิกอ่ะคัดทุกคนก็กระโจนเข้าไปทางไฟก็เอาลิมโบเอาโกโบเอาทุกอย่างมากันลมอย่างเงี้ยเอาผ้าไปห่มแล้วไงก็ยืนร้องไห้แบบนาทีนั้น มันสลบไปนานปะไม่นานแต่ว่าก็น็อกไปแป๊บนึงอ่ะจนแบบต้องเรียกขึ้นมาพอลืมตาขึ้นมาก็ร้องไห้เพราะแบบกลัวว่าถ้าเกิดว่าเป็นไรไปอ่ะทีมงานจะทำงานกันต่อได้ยังไงเนี่ยถ่ายไม่เสร็จแล้วไงพอพูดงี้ไงพอมันพูดงี้กูก็ร้องไห้ต่อเลยว่าแบบเฮ้ยน้องมันแบบความทำงานหลายอย่างดีอะไรเงี้ยเป็นแบบประสบการณ์เห็นซีนที่นั่งแล้วก็นับดาวแล้วก็มีช่วงศพใช่ป่ะรอบหน้าลงสตูแล้วแบบกินปูสกีไม่ได้แล้วตอนล้มไปนั่นน่ะพอเสร็จปุ๊บแบบยังถ่ายไม่เสร็จด้วยนะก็ต้องมานั่งคุยมาอะไรกันต่ออย่างเงี้ยแบบชอกช้ำมากนะนักแสดงชอกช้ำมากแต่มันก็ต้องแบบก็สปิริตดีก็ถือว่าก็ได้สิ่งที่งดงามกลับมาปรบมือค่ะใช่ขอบคุณนักแสดงทุกคนแบบขอบคุณทีมงานทุกคนมากสำหรับผาบันดาวเราว่า EP นี้นะเราอยากจะข้ามชี้ไปแต่เราอยากจะให้มาพูดถึงหลังจากที่เราดูมาทั้ง10 EP นี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับนิทานพันดาวกันบ้างแค่ไหนเริ่มจากดูเลิกก่อนแล้วกันคนแรกเลยแล้วกันแล้วกูหันหน้าไปแล้วกูเองได้ก็โอเคเอา before after เนาะคือจะเห็นโปรเจกต์นี้ในฐานะว่าโอเคมันเป็นงานที่ออฟอะแล้วเราก็จะเห็นตัวอย่างตัวที่แล้วมาตัวอย่างที่เป็นเทรลเลอร์ตัวทางการใช่ป่ะแล้วเราก็จะได้รับข่าวแบบ PR มาแล้วเราก็เคยเป็นสัมภาษณ์กันด้วยเคยสัมภาษณ์กันด้วยเอาแต่ก่อนสัมภาษณ์เลยพี่แบบส่งข่าวมาส่งรูปนิ่งมาให้รู้สึกว่าโอเคเราต้องเริ่มรู้จักสิ่งนี้แล้วก็ตีความว่ามันคือแบบโรแมนติกดราม่าแต่สิ่งที่ดูจนจบ10 ตอนแล้วอะแบบด้วยความที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหทุกสิ่งที่มันได้มันรู้สึกแบบมันเกินคาดในแง่ความเป็นละครดราม่าโรแมนติกที่ดูว่าก็อิ่มเอมแล้วก็มีจริงๆแมสเสจที่ชอบที่สุดในเรื่องนี้กลับกลายเป็นแมสเสจของเรื่องบ้านความฝันเรื่องชีวิตที่ตอนนี้ที่เขาคุยกันที่คุยกับครูก็ถือว่าอันนั้นเป็นแมสเสจที่เรารู้สึกว่าโอเคชอบทำให้สิ่งนี้มันมี value กับหนูพอสมควรแล้วก็ชอบมากชอบแมสเสจมากเกินคาดค่ะเกินคาดมาที่พี่หนุ่มไม่ทนกูถ้าทุกคนอยากรู้นะครับกลับไปดูทุก EP ของสุนิจาเริ่มทุกครั้งเลยปีไปก่อนไม่ได้เกินความคาดหมายของเราเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันนะเพราะว่าเราดูหน้าหนังหน้าซีรีส์ของเรื่องพันดาวแล้วอะเราทุกคนคาดหวังว่ามันจะต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นด้วยแมทเทอเรียลที่มันมีอยู่ด้วยบรรยากาศด้วยตัวเรื่องด้วยพล็อตด้วยพื้นที่ที่มันเล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราพอเห็นภาพตรงนั้นว่ามันต้องเป็นละครหวังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสิ่งเราได้มาก็คือละครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้ว้าวหรือแบบไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังหรือว่ามันไม่วายหรือไม่รู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันเล่าเรื่องแบบละครขนาดนี้วะแต่กลับรู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งเราต้องการวะเพราะเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็เป็นละครที่สนุกสำหรับเราเนี่ยเราได้คุยกับตัวก่อนน่าจะถามว่าถ้าไม่ใช่งานที่ออฟทำให้เราไม่ได้ทำสุดท้ายด้วยกันนะเราคงไม่ได้ดูจนจบขนาดนี้แต่ว่าณเวลานี้พอมองย้อนกลับไปแล้วถึงตรงนี้แล้วมองว่าถ้าไม่ได้ถ่ายรายการเนี่ยก็คิดว่าอาจจะดูจนจบอยู่ดีเพราะความเป็นละครมันที่เป็นละครที่สนุกแล้วมันเอาเราอยู่ต่อให้ EP 8-90 เราจะหงุดหงิดใดๆก็ตามแต่ก็คิดว่าเป็นละครที่มันคือละครมันก็ละครอ่ะมันจบบริบูรณ์อย่างที่บอกละครใช่ละครด้วยความที่คาดเดาได้อยู่แล้วด้วยแหละก็รู้สึกว่าที่บอกว่าเกินคาดเพราะว่ามองทวีตมันเป็นแบบเป็นซีรีส์วาย
มันเลยรู้สึกว่ามันเกินคาด สิ่งที่ได้สำหรับเราสิ่งที่ได้เลยสิ่งเราไม่ได้ตั้งโงว่ามันจะต้องแบบกล่อมเกลาจิตใจฉันหรืออะไรหรือแบบว่าจริงๆมันมีแบบตั้งบาเรียของตัวเองประมาณหนึ่งกับว่าแบบกูจะไม่ให้นิทานพยาวสอนให้ดูว่าอะไรกันไม่อยากแม้จะขึ้นทุกตอนก็ตามในช่วงท้าย อย่ามายุ่งกับฉันฉันมีวุฒิภาวะพอไม่ต้องมาสอนให้ดูว่าอะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นสิ่งเราได้จากมันนะคือเราชอบกับการเล่นเราดูนักแสดงแล้วก็เลยชอบวิธีการเล่นของน้องของบิ๊กของในก็ตามแล้วก็เรารู้สึกว่าในวันที่เรารู้สึกว่าเด็กในวงการละครมันเยอะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบมันไม่มีใครว้าวให้เรามันอาจจะมีใครมาว้าวเราสักทีนึงนะแล้วพอมันมีแบบความมหัศจรรย์แบบที่เกิดขึ้นมาบ้างแบบโอ้ยนี่แหละนี่คือความหวังของวงการบันเทิงไทยในการเล่นแบบนี้การตีความแบบนี้การแสดงแค่รูปแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันแบบดีจังเลยของเราคือเราไม่ค่อยได้ดูอะไรพวกนี้หรอกอย่างที่บอกเราจะเป็นคนดูงานเพื่อนอย่างเงี้ยเรารู้พี่ออฟทำเวลางานงานออฟเนี่ยเราดูหมดเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าอยากรู้เป็นยังไงแล้วเราคิดว่างานพวกนี้มันจะเป็นแบบแรงบันดาลใจทำให้เราอยากทำบ้างแบบอยากทำงานดีๆแบบนี้บ้างอยากให้ทำงานแบบแบบนี้บ้างตอนแรกๆเราแค่รู้สึกว่าแบบมันจะไปได้ถึงไหนอะไรแต่พอที่มันไปไกลมากกว่าที่เราคิดไว้แล้วจะมีอะไรสอดแทรกเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่านักแสดงมันทำให้ตัวละครมันมีชีวิตนะคือเราไม่รู้หรอกนะว่าครูเทียนกับแบบหัวหน้าในตัวหนังสือเป็นยังไงแต่รู้สึกว่า2 คนนี้ทำให้ตัวละครมันมีชีวิตมีเนื้อหนังมังสามีแบบมีการเปลี่ยนแปลงมีอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเขากลายเป็นเหมือนคนอ่ะแล้วก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นน้องคนอื่นๆหรือว่าแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยแบบนักแสดงเวลาที่เขาโปรเฟชชั่นอลเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบนักแสดงมืออาชีพอะอาชีพเป็นนักแสดงเขาแสดงแบบนี้อะไรเงี้ยก็ดีนะเราว่าเราชอบแล้วก็แบบอยากทำอะไรดีๆแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยก็เป็นanother แรงพุชแบบเป็นงานเพื่อนดีและอะไรนะเล่นนะ และนั่นก็คือคุณนนท์ครับ ร่วมกับอิสระเรื่องอิสระเราสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่งานที่สมบูรณ์เพอร์เฟกต์แต่สำหรับเราอิ่มเอมแล้วเราก็ได้อะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆเป็นคนดูซีรีส์วายเนี่ยดูจบบ้างไม่ดูจบบ้างนี่ไม่ได้ชมเกินเลยแบบเพราะว่านี่ตั้งใจจะทำรายการนี้กันมาเพื่อแบบว่าเราก็พูดกันตรงๆว่ามันก็สามารถเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของวงการซีรีส์วายว่านี่คือซีรีส์วายที่เล่าอีกหนึ่งพื้นที่หนึ่งนึกออกปะและตัวละครอย่างครูเทียนแล้วก็หัวหน้าภูเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่แบบคนจะจดจำได้อะไรอย่างเงี้ยดูมา10 EP มันก็มีอะไรที่เรารู้สึกหงุดหงิดรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือแบบ whatever หลายๆอย่างมันไม่มีซีรีส์เรื่องไหนก็ตามที่เอาจริงๆนะที่จะแบบ10 เต็ม 10อ่ะเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คนจริงๆมันแล้วแต่เทสคนอื่นพูดเรื่องอื่นไปแล้วสำหรับเรารู้สึกว่านิทานมันดาวสิ่งสำคัญที่สุดคือนี่คือการค้นพบนักแสดงมหัศจรรย์อย่างมิกอุ้มเรื่องนี้ด้วยความว่ามันเล่าเรื่องผ่านครูเทียนผ่านมิกและมิกอยากให้เราตามเรื่องไปตลอดแล้วก็แบบมีหลายฉากที่มิกแบบให้การแสดงที่แบบมหัศจรรย์มากเอิร์ธเองก็เหมือนกันเราพูดว่าเอิร์ธอาจจะไม่ใช่นักแสดงที่เก่งที่สุดแต่สำหรับบทบางบทมันเกิดมาเพื่อคนนี้เอิร์ธเจอบทหัวหน้าภูผาเนี่ยมึงนี่คือบทที่แบบมันเหมาะสำหรับมึงที่สุดแล้วอ่ะหลายๆฉากเราก็รู้สึกว่าเอิร์ธทำให้เราค่อยๆแบบรักหัวหน้าภูผาอยากมีแฟนแบบหัวหน้าภูผาอะไรอย่างเงี้ยขอเสริมเลยอ่ะเพราะสำหรับเอิร์ธกับนิกนะครับนิกหลายๆคนก็พูดไปแล้วถึงความมหัศจรรย์ความตั้งใจความทุ่มเทอะไรเงี้ยแต่ว่าเอิร์ธเหมือนอย่างที่ทุกคนบอกวันนี้เราสามารถพูดได้เลยอยู่แล้วว่าทุกคน question ในการแสดงของเอิร์ธจากผลงานที่ผ่านมาจนเราพูดว่าเอิร์ธบทนี้แหละจะทำให้เอิร์ธได้พิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างเนาะเราไม่รู้หรอกปลายทางมาแล้วคนจะให้คะแนนน้องเท่าไหร่จะรู้สึกว่ามันจะถูกใจหรือว่าได้แก้ไขในข้อบกพร่องในการแสดงอะไรที่หลายๆคนที่คอมเมนต์มาเท่าที่รู้เนาะแต่ว่าความตั้งใจของเอิร์ธเป็นสิ่งที่โคตรซื้อใจเลยมันมีอยู่แบบถ่ายกันมาอยู่อาทิตย์นึงมันเป็นวันหยุด2 วันระหว่างถ่ายเราตื่นมาตอนถ่ายวันนั้นถ่ายเริ่มประมาณตี 4อะไรเงี้ยเราตื่นมาแบบ7 โมง 8 โมงเจอเอิร์ธตื่นมานั่งท่องบทตอนเช้าคนเดียวโดยที่ไม่มีใครเห็นนะที่แอบเปิดประตูมาแล้วเจอเอิร์ธที่นั่งแบบท่องบทหน้าบ้านแล้วก็ย่องไปดูแล้วก็เห็นทุกไฮไลท์ทุกประโยคแล้วก็พยายามท่องให้เข้าปากอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยตัวเองอ่ะโดยที่แบบณวันนั้นก็คือแบบ
มันจะยังไงก็ตามแต่ว่าในความพยายามทุกอย่างมันซื้อใจเราหมดแล้วอ่ะเราแบบโคตรแบบให้ใจ 100% เลยว่าเราลงเรียนแล้วยิ่งพอพี่ออฟเล่าให้ฟังเบื้องหลังว่ามันต้องเจอเงื่อนไขอุปสรรคในการถ่ายทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบรู้สึกว่าอย่างน้อยแบบนี่คือนักแสดงที่ตั้งใจในการที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดณขนาดนั้นมาให้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันว่ามุมนึงเวลาเราดูการแสดงของนักแสดงหน้ากองเราจะรู้สึกว่ามันเล่นได้เท่านี้เหรอเราให้มัน7 คะแนนพอกลับมาดู1 ครั้งแรกเฮ้ยมันก็ดีกว่าที่กูคิดนี่พอมันออกและรู้สึกเหมือนเงินพอยิ่งมันดูผ่านเวลาไปมันก็เล่นดีนี่หว่าทำไมตอนนั้นกูรู้สึกคือมันแล้วแต่บริบทเพราะว่าเราเกิดอารมณ์นี้ตอนกับจอร์จในทีวีฟรีเพราะตอนนั้นจอร์จใหม่มากแล้วเราก็แบบตอนนั้นว่าโอ้โหมายเล่นมา10 ขนาดนั้นนะแต่จอร์จมันใหม่มากมันให้มายมาได้แค่7อะแต่พอกลับมาดูทีเฮ้ยแต่มันตีละครตัวละครมันก็ถูกต้องนะเราให้คะแนนมันเพิ่มไปเรื่อยๆพูดเนี่ยเข้าใจเลยนะวันนั้นน่ะโห3 วันแรกแทบจะทะเลาะกันว่าเฮ้ยพี่อย่างนี้ว่าเจอเนี่ยที่เคยเล่าไปแล้วมันก็แบบผมไม่รู้แล้วผมจะต้องทำยังไงถึงจะพอใจพี่เว้ยคือก็คุยกันถึงเลเวลนี้เลยเว้ยแล้วหลังจากนั้นน่ะนางก็เดินหนีกูตลอดเวลาเว้ยคือกลายเป็นแพนิคแล้วกลัวกันละกันก็กลัวที่จะเจอเราเจอแบบไม่มองหน้าจนในมินก็บอกว่ามึงเดินหนีพี่ออฟอยู่มึงกลัวพี่ออฟเลิกกองเสร็จเดินหนีแบบไม่คุยแม่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบส่งเทคไปแบบว่าเฮ้ยนอกกองยังไงเราต้องเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ยอมให้งานมันมาทำลายความสัมพันธ์เราตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปลดล็อกพอปลดล็อกกันก็มาคุยกันใหม่ว่าจริงๆแล้วพี่คิดยังไงวะคิดยังไงวะเรามาเจอกันตรงกลางเอาความเป็นที่แบบตัวละครที่ตีความเอาแบบที่เรามองมาแล้วเจอตรงกลางเราก็บอกว่าทำยังไงมันถึงจะมีเสน่ห์ที่สุดอะไรเงี้ยเราไม่สนคาแรคเตอร์ภาพเพิ่มอะไรที่เราวางไว้แล้วเราอยู่ที่กับปัจจุบันตรงนั้นว่าเราจะทำงานด้วยกันยังไงที่เรามาทำความรู้จักตัวละครและกันร่วมกันก็เลยได้เป็นเข้าใจโจ้เลยพอมาดูปุ๊บเฮ้ยนักแสดงเขาจริงใจที่จะเล่นแบบนั้นแล้วเพียงแต่มันอาจจะไม่ถูกใจเราในวันนั้นนะแต่เราเชื่อว่าเขาเองก็ซินเซียกับความต้องการของตัวละครตอนนั้นแล้วใช่ครับแล้วนี่คือคุณโจ้และคุณโจครับและคุณเฟรมคะคือเราว่าสตอรี่ของเรื่องนักแสดงนี่มันทัชใจเรามากเลยนะคือยิ่งมันแบบคุยกันอ่ะดูทุกตอนแล้วคุยกันเรื่องนักแสดงอย่างนี้เบื้องหลังอ่ะมันทำให้เรานึกตอนที่เราแบบไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยคือเราชอบการแสดงมาตั้งแต่ตอนเรียนตอนอะไรเงี้ยก็ทำมาบ้างแต่แบบก็ไม่ค่อยได้ทำเยอะเท่าไหร่หรอกแต่เรามีความรู้สึกว่าเวลาที่เราได้ฟังเรื่องอะไรพวกนี้เรามีความรู้สึกว่าเชื่อการเป็นนักแสดงนี่มันคือความมหัศจรรย์นะบางอย่างในการที่เราไปเป็นคนอื่นเราไปเข้าใจคนอื่นแล้วเราได้อะไรกลับคืนมาเราไปเรียนรู้วิธีคิดความรู้สึกที่มันอาจจะไม่เคยมีในชีวิตจริงเราลองไปสัมผัสมันอย่างเงี้ยมันแบบใช่แล้วมันคือการทำงานที่แทบจะไม่ต่างจากการทำงานแบบในออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้เลยอ่ะมันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันกับคนเผชิญหน้ากับงานแก้ปัญหาแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงอ่ะเราว่าที่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักแสดงคือการยอมรับความเป็นจริงเลยถ้าเกิดเราไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับการแสดงของเรากับตัวเราเนี่ยเราไม่สามารถแบบเป็นตัวละครตัวนั้นหรือตัวไหนได้เลยอ่ะเพราะการเป็นตัวละครมันคือการแบบการเล่าความจริงอ่ะของตัวละครใช่อารมณ์แล้วความรู้สึกมันต้องจริงใช่และอย่างกรณีอย่างเอิร์ธเนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่าน้องไม่กล้าหาญมากในการที่ยอมรับข้อบกพร่องหรือว่าปัญหาของตัวเองโอเคช่วงแรกๆมันอาจจะมีการเดินหนีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันต้องแบบเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่เผชิญอ่ะมันแก้ไม่ได้เว้ยแล้วสุดท้ายมันก็จะแบบงานก็จะห่วยเงี้ยว่างานมันก็จะแย่อะไรเงี้ยในขณะที่มิกอะคือความมหัศจรรย์นั้นมันคือว่ามิกมันมาโดยแบบแบงค์ไม่มีอะไรแต่มันเปิดมันก็เลยได้ผลลัพธ์ที่แม่งมหัศจรรย์อย่างที่เราได้เห็นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราชอบการแสดงมากๆเว้ยมันทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นนะใช่และนั่นคือเฟรมครับเชียร์อะไรให้กูปิดท้ายนั่งฟังอยู่ว่าแล้วตลกประทับใจอะไรในเรื่องนี้นะยังไงนะไม่แต่แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าพี่ออฟแม่งมาทางเนี้ยยากเหมือนกันเลยเว้ยมาทางที่มันแบบไม่ใช่วายมหาลัยหรือในเมืองอ่ะมันเสี่ยงมากๆในการที่จะแบบเธอไม่เข้าใจอ่ะไม่ได้ในโจทย์มันไม่ได้ในโจทย์มันอะไรเงี้ยแต่พอดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเธอจะไม่ได้แบบเป็นคนที่มีประสบการณ์แบบนั้นโดยตรงอ่ะแต่เราว่าสิ่งที่มันลิงก์กันอ่ะก็คือความเป็นคนอ่ะคือถ้าเกิดเธอแบบยึดอยู่กับตัวละครกับเรื่องอ่ะได้เข้าใจมันจริงๆอ่ะไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนหรือมีฉากหลังเป็นอะไรอ่ะหรือตัวละครเป็นยังไงเธอก็เล่าได้เว้ยซึ่งมันเห็นในอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอเคพี่ออฟแม่งรอดละอันนี้นะที่เคยบอกเรื่องนี้น่าจะเป็นงานที่ชอบที่สุดของเธอเป็นงานจิตวิญญาณมั้ง
คือในดีเทลเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอะไรที่แบบยังไม่ชนบทหรือว่ายังไม่ ใช่แต่ว่ามันถูกจริตอะไม่รู้ว่าแต่เรารู้สึกว่าในความในดีเทลนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าอินเนอร์ของตัวละครหรือเรื่องที่มันเล่าอ่ะเธอพามันไปขุดเธอค้นเจอว่ามันคืออะไรอ่ะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่ากูคอนเนคได้แล้วก็มีอีกหลายคนที่คอนเนคได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยบอกนะในการคณะเป็นผู้กำกับมันต้องรู้ว่าเราจะเอาอะไรจากตรงนี้ไม่ว่ามันจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครหรือมันใช่แบบไหนแต่ว่าเราต้องรู้ตัวก่อนว่าฉันเลือกอันนี้เพราะอะไรแบบนี้แล้วที่สำคัญเธอได้ทีมที่ดีเว้ยมันจึงช่วยกันให้มันแบบโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์แต่ว่าเนี่ยด้วยมวลอย่างนี้การทำงานแบบนี้การเปิดใจกันเช่นนี้มันจึงได้ผลลัพธ์ที่ดีประมาณนี้และมันโอเคขอชมอีกคนหนึ่งที่อยากชมเลยน้ำมนต์นี่คือ MVP ลองมาจากนักแสดงนำ2 คนและแบบเข้าตามด้วยแต่2 คนนี้ช่วยทำให้แบบเรื่องนี้มันมีเสน่ห์มากขึ้นตัวละครสมทบที่สำคัญนะและน้ำมนต์คือธรรมชาติมากดูเหมือนนี่คือหมอต่างจังหวัดจริงๆเรารู้สึกว่าเสน่ห์มันออกทุกครั้งต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าที่บอกว่าชอบหมอน้ำตั้งแต่ EP แรกจนมาถึงEP สุดท้ายที่คนพบว่าเขามีเสน่ห์จริงในเรื่องนี้คือเห็นเขามาบ้างแต่ว่าเราชอบเขามากในเรื่องนี้เพราะทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวบนจอรู้สึกว่าเป็นความอุ่นใจอะไรบางอย่างหรือเป็นความแบบpositive อะไรบางอย่างโผล่มาแล้วมันมาแล้วตัวแก้ปัญหาโดยเฉพาะหลังๆแล้วดูเป็นต้องเวิร์กช็อปให้มนเปลี่ยนแม้กระทั่งวิธีการพูดเปลี่ยนแม้กระทั่งแบบทัศนคติต่อหลายๆอย่างต่อการแสดงเดิมๆที่เคยมีมาอะไรอย่างเงี้ยเวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควรแต่น้ำมนต์เป็นคนที่เราไว้ใจอยู่แล้วว่าเนื่องจากน้องมีพื้นฐานเรียนการแสดงมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ยิ่งสนุกไปอีกในการแบบมาเป็นหมอน้ำแล้วบอกเลยว่าหมอน้ำแบบที่พี่ต้องการน้ำมนต์ไม่ง่ายนะมึงจะมาเล่นแบบซีรีส์ที่ผ่านมาพี่ไม่เอาเพราะว่าน้ำบทนี้มันไกลตัวชีวิตแกแต่พี่ก็ยังอยากทำให้หมอน้ำมึงคนดูต้องรักตัวนี้หลังจากที่ละครเรื่องนี้ออกไปแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ทำได้ให้คนแบบรักหมอน้ำเลยนะแฮปปี้มากให้น้ำมนต์แล้วแสดงให้อื่นด้วยครับคุณเบนซ์แล้วก็แล้วมาให้ฉันพูดจบมึงเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคือคนสุดท้ายเราจะเป็นอย่างนี้เราลักษณะของการดูของเราตั้งแต่ before แรกสุดเลยมันมีความชาวบ้านเลยก็คือเกิดจากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการไม่ได้อะไรขนาดนั้นโดยวิธีการดูซีรีส์ดูละครดูอะไรก็ตามของเราอะหลักๆมากๆก็คือดูเรื่องหลักการอะพวกแบบแสงโปรดักชันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมรวมถึงการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนอย่างที่ตั้งแต่แรก EP 1เลยที่เราพูดกับพี่ออฟว่าเราตั้งใจมาดูความประณีตแล้วมันก็ตอบกับเราในทุก EP ว่ามันประณีตจริงๆคือจะเห็นว่าแต่ละ EP มันมีเรื่องให้ชมเยอะแยะมากมายแต่เป็นเรื่องที่พี่เฟิร์มเขาเกลียดนะการแบบดีเทลเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจะหันมามองว่านี่เป็นคนโรคจิตไส้คานต่อใช่เพราะมันคือแบบอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะเก็บทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นลายเซ็นผู้กำกับมากกว่าพยายามจะบอกว่าเขาเป็นคนทำงานแบบประณีตและตั้งใจคานใช่เรื่องแสงเรื่องโปรดักชันเรื่องสกอร์เรื่องการตัดต่อหรือแบบแม้แต่เรื่องการแสดงที่ทุกคนได้พูดไปแล้วก็ยังคงยืนยันว่ามันคืองานประณีตจริงๆมันคืองานรวมอเวนเจอร์จริงๆในทุกอย่างคือแบบบททีมงานหรือแบบตัวเล็กตัวน้อยทุกตัวละครเรารักหมดเลยมันอย่างที่บอกคือดูตั้งแต่1 ถึง 10ยังไม่มีตัวละครไหนที่เรารู้สึกประดักประเดิดเลยแก๊งเด็กๆตัวขมาเองหรือแบบตัวเล็กตัวน้อยก็ตามอะไรเงี้ยเรารักหมดเลยแม้แต่ทอฝันที่ EP นี้ไม่โผล่แทบไม่โผล่แล้วเนาะนิดนึงอะไรเงี้ยฝันแดรี่ขอเลยนะอะไรจังหวะน้ำตาวิ่งขึ้นอกขึ้นมาตรงเนี้ยแบบมันรู้สึกจุกมากวิ่งขึ้นอกคือตอนที่เห็นว่ากำลังจะฝังแดรี่แล้วขนลุกมากมันเป็นมึงคิดถึงพี่แจ็คขอภาพด้วยครับพี่แจ็คเดี๋ยวค่ะมันก็ประมาณเนี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราแฮปปี้คือมันครบรสแล้วเราก็ดูด้วยความแบบดูทั้งด้วยวิธีการดูแบบเราที่แบบมึงดูด้วยน้ำตามึงด้วยก็เพราะมันดูแบบชาวบ้านเรารู้สึกว่ามันคือละครหลังข่าวที่เราเอาจริงเราแทบไม่เราส่วนตัวเราไม่ได้เรียกสิ่งนี้ว่าซีรีส์วายด้วยซ้ำเรามองว่ามันคือละครมันคือซีรีส์หลังข่าวเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นซีรีส์หลังข่าวที่ดีที่ประณีตที่ถูกต้องที่
ที่ครบรสเราที่เราอินไปกับมันจนตั้งแต่1 ถึง 10ซึ่งเอาจริงนะแบบตลอดชีวิตที่ผ่านมาน้อยมากที่แบบจะอิน1 ถึง 10อ่ะตั้งแต่แรกจนจบ ใหญ่เลยนะเนี่ย ใช่เพราะแบบ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เพราะเอาจริงคือหมายถึงว่านี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันโอกาสจะอินกับละครอะไรแบบนี้มันยากอ่ะสำหรับเราอ่ะเพราะเราก็จะเป็นคนดูแบบว่าคือถ้าอะไรที่เบื่อปุ๊บเราก็โอเคเราก็พร้อมจะแบบอ่ะไม่ดูละอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอยากดูเรื่อยๆมันยังคงอยากดูเรื่อยๆคุณแบบคิดค่ะ ประมาณนี้จ้ะ หนูมีแขกรับเชิญ1 คน ก็คือ เรียนเชิญคุณนพนภาค่ะ ถามคำถามที่2 คำถามนะหนึ่งนะเราอยากรู้1คือความสุขอะไรจากการทำนิทานพันดาวกับ2คือมีอะไรที่เราอยากกลับไปแก้ไหม โอ้โหคำถาม น้องว่าคำถาม2คนตอบก่อน ฉันได้กลับไป ต้องกำลัง ใน อยากกลับไปแก้อะไรไหมจนถึงณวันเนี้ยรู้สึกว่าไม่แล้ว เพราะว่าแทบจะไม่มีเลยถามว่ามันได้สิ่งที่พอใจ 100% แบบที่เราคาดหวังไหมอ่ะก็ตอบได้เลยว่าไม่เราในฐานะคนทำงานโจ้จะเข้าใจแล้วแหละว่าเราเห็นแผลในทุกๆแผลแต่ทุกๆแผลอะแม่งคือประสบการณ์และก็ความผูกพันกับณตรงนั้นที่ นี่ดอกโฆษณาเบเกอร์ว่าเนี่ย ทุกแผลมัน เราเท้าเหรอล้มต้องเจ็บ ทุกแผลมันเพราะอย่างที่เราบอกอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ อย่างที่เราบอกอะว่าณตรงนั้นน่ะเราใช้ทุกส่วนของร่างกายจิตวิญญาณ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วอะอย่างดีที่สุดเท่าที่มันจะได้ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาตรงเนี้ยไม่มีอะไรต้องกลับไปแก้เพราะวันนั้นมันสุดแรงสุดกำลังไปแล้ว และมันผ่านกระบวนการตัดสินใจไปหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่รู้จะกลับไปแก้อะไรวันนี้ก็นั่งมองมันอ๋อตรงนี้นี่ไงเสื้อดูดคอนติเนียนี่อ่ะนี่ไงดิไวเลตมันจะโดมีอะไร ไม่แต่มันเป็นความทรงจำไง มันคือทุกอย่างมันคือความทรงจำหมดเลยแม้กระทั่งแบบ อย่างที่บอกบนผาบันดาวน้องเป็นลมเอิร์ธโดนระเบิดใส่ตรงหูจะตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบไม่แก้หรอกมันดีที่สุดเท่าที่กระบวนการตัดสินใจนั่นแหละคำถามข้อแรกเลย กูจะ ค ถาม วามสุข ลืมแล้ว พอเมื่อกี้ใครพูดอะไรคำว่าคู่บุญอะไรสักอย่างมา ครูบุญ ทีมงาน ให้แบบผมได้ทีมงานคู่บุญนะไม่เคยคิดถึงคำนี้เลยแล้วพอพูดคำนี้มาก็แบบแม่งโชคดีชิบหายโชคดีชิบหายเลยที่เนาะที่ได้มวลนักแสดงทุกคนมวลทีมงานเบื้องหลังการผลิตคนเขียนบทรวมถึงที่เอิร์ธคนตัดต่อซึ่งเราถือว่าต้องให้เกียรติเขาในฐานะผู้กำกับภาพคนสุดท้ายและคนวางสกอร์คนสุดท้ายให้เราเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยรัดตากล้องคริสโตเฟอร์ดอยของฉัน ชอบดีหรือจริงคริสโตเฟอร์ดอย ของฉันใน แล้วมึงเป็นของกาไว ซึ่งของฉันนั้นก็คือขโมยต่อมาจากโจ้อีกทีหนึ่งซึ่งแบบที่เราทำเกลโอเคก็เลยได้รู้จักรัฐอะไรเงี้ยคือทุกๆคนที่มาช่วยกันในโปรเจกต์นี้ในออฟใหญ่อีกคนหนึ่งทุกๆคนที่ไม่ได้พูดถึงด้วยเนาะเป็นว่าอยู่ในวงเล็บชื่อเหล่านี้คนแม่งไม่รู้จะขอบคุณไงมันคือคนที่พร้อมลุยไปด้วยกันนะณวันที่อยู่ตรงนั้นแก้ปัญหาไปด้วยกันหมดอะไรเงี้ยนั่นคือความสนุกที่ได้ทำงานกับคนที่ใช้ใจทำงานที่กระโดดไปด้วยกันอย่างนั้นนะเคยพูดในวันที่ถ่ายทำน้ำตกซึ่งวันนั้นน่ะยังไม่ได้ถ่ายบนผาบันดาวก็เลยบอกว่านี่คือการทำงานที่ยากที่สุดในชีวิตของเราซึ่ง พอถ่ายเสร็จในตอนนั้นนะมันต้องแบกมือขึ้นไปน้ำตกประมาณชั้นขึ้นไปอีกแบบประมาณ 500-600 เมตรเหมือนกันแล้วก็ไม่มีไฟไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แบกมือทุกอย่างแล้วก็ตกน้ำขึ้นมาแห้งแล้วแบบจนแบบมันเหมือนจะไม่สบายเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบวันนั้นคือแบบอยากไหว้ทุกคนนะว่าแบบขอบคุณมากที่แม่งใช้ใจมาทำงานให้เราขนาดนี้อยากกอดนักแสดงกอดนี่ร่างกายกอดนี่ความรู้สึกทุกอย่างด้วยจะไปเจอวันผาบันดาวดักกว่าวันนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็แฮปปี้ที่ได้ทำงานโปรเจกต์นี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งแต่หลายปีแล้ว หลายปีมากๆแล้วอ่ะแต่เริ่มเข้าวงการว่าจะทำก็เจอเรื่องนี้เราก็อยากทำแล้วก็เคยพูดไปแล้วว่าเรายังไม่เก่งพอที่จะทำเรื่องนี้ขอไปบ่มเพาะฝีมือไปหาประสบการณ์อะไรก่อนจนวันที่เจอความพร้อมหลายๆอย่างก็ฝันเป็นจริงหนึ่งอย่างในการได้ทำซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวนี้ แต่ที่มึงเหนื่อยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะมึงแก่แล้ว โอ้ย โอ้โหใจร้ายจังหวะ อันนี้ขอเป็นช่วงสุดท้ายสั้นๆกันเลือก best scene จากทั้ง10 EP ซึ่งดิฉันเป็นคนคิดหัวข้อมาฉันก็ขอเลือกก่อน ได้ พูดไป favorite scene ของฉันก็คือซีนร้องเพลงจีบกัน นี่ รู้สึกว่าอันนั้นคือแบบ
มันขนลุกมันน่ารักมันกุ๊กกิ๊กมันเป็นสิ่งที่แบบฉันอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน แก้มน้องนางนั่นแรกกว่าใครอะ แล้วแบบทุกอย่างมันแบบมวลมัน หมา ถู ยถึ ก ง ต้อง มีคนมาร้องแก้มน้องนางให้มึงฟังอย่างเงี้ยเหรอ whatever ล่ะแต่รู้สึกว่ามันมาถูกที่ถูกทาง แล้วก็มันดูธรรมชาติแล้วก็ให้บรรยากาศของแรกของคนที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นที่สุดหรือแบบเวลาไปออกค่ายอาสาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนึกถึงบรรยากาศอย่างนี้มากๆแล้วรู้สึกว่าซีนนั้นเนี่ยมันเลยแบบเป็นซีนแรกที่เราเห็นความพ่อแง่แม่งอนกันของสองคนเนี้ยชอบมากที่สุด และคุณโจ้จะโยนต่อไปให้ใครครับ ขอโยนไปให้คุณอารันค่ะ อะไร ไม่ดีเลยอะ กูว่าแล้ว โจทย์ตลกดีอะ คือเบสซินสำหรับหนูอ่ะแม่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบบตัวละครไม่ได้รู้สึกว่าซีนแบบเซอร์วิสต่างๆมันจะเป็นความทรงจำหนูแต่หนูให้ซีนที่ดีที่สุดคือ30 นาทีแรกของซีรีส์เรื่องนี้มีสิทธิ์เปิดทั้งหมดคือสิทธิ์เปิดทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่า การ เนี่ยคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก9 EP และทำให้เห็นบทรวมทั้งหมดทำให้เห็นทุกอย่างทั้งหมดมูดอารมณ์ตัวละครใดๆก็ตามแล้วมันทำให้เราตื่นเต้นแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยคือเบสซีนที่ถูกวางมาอย่างลงตัวที่สุดแล้วครับผม พาร์ทแรกโชคชะตาของคน3คนในห่วงเวลาเดียวกัน ใช่ แล้วคุณอลันจะโยนไปให้คุณ พี่หนุ่มค่ะ ไขว้ขาก่อนทีนึงแล้วตอบ ตื่นเต้นเหลือเกินจริงๆอาจจะต้องให้คนสุดท้ายก่อนไม่รู้แต่ว่าพูดเลยกันเราชอบซีนสุดท้ายบนผาพันดาวนั่นแหละคือมันเป็นความเซอร์ไพรส์หนึ่งคือมันเซอร์ไพรส์ว่าที่อยากได้จูบด้วยคือถ้าเราไปดูพวกเรารีแอคก็เถอะเพราะพวกเราเฮ แล้วมีความ เฮ เฮ ประมาณนึง เฮชูมือ เทชูมือเหรอเมื่อกี้ไม่ได้เห็น มึง เลย ก็ อะ มีเฮเหมือนตอนนะเหมือนตอนเปิดแฟลช มันเป็นฉากที่ทำให้เราอิ่มเอมใจจริงๆนะหลังจากที่เราลุ้นมาเหลือเกินว่าเขาจะ ได้ จริงๆก่อนหน้านี้จะคุยเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีฉากจูบอะเราโอเคนะเว้ยกับการที่ธรรมดาที่ไม่มีฉากจูบเลยเราก็โอเคเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขามีสัมผัสกันแบบนั้นมันมากกว่าจูบไปแล้วอะมันจับมือการสัมผัสหน้าแตะปากมันไปเกินเบอร์จูบไปแล้วด้วยซ้ำจริงๆแล้วของเราความรู้สึกของตัวละครก็ไปมากกว่านั้นแล้วแต่พอมันมีจูบแล้วเราในเวลาที่ถูกที่ต้องแล้วก็เหมาะควรจังหวะได้บรรยากาศได้แล้วนักแสดงก็พอดีอ่ะไม่ได้แบบบทขยี้หรือแบบเป็นแบบเป็นเลิฟซีนที่แบบเลือกไปถูกฉากเมิร์กเล็กเลยมันเป็นแบบนั้นมันเป็นจูบแบบตัวละครเขาถึงที่สุดณเวลานั้นแล้วมันก็ดีเหลือเกินสำหรับเรา ดีสุดค่ะดีจริงนะพี่หนุ่มจะโยนให้ใครครับ พี่นนท์ค่ะ ไม่ทำเป็นคิดนานทำไม เราชอบ กูรู้เหลือใครบ้าง ซีนที่หัวหน้านอนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ซีนนั้นก็ดีซีนนั้นก็ดี แล้วเทียนน่ะเขา แกล้งหลับ ที่แกล้งหลับแต่จริงๆแล้วคือได้ยินหมดทุกอย่างเรารู้สึกว่าแบบว่าการได้บอกความในใจใครสักคนหนึ่งแล้วเขาฟังจริงๆแบบว่ามันเป็นแบบ moment of life จริง พอพูดคำนี้ก็คือมันปฏิเสธได้วันนั้นมันก็ฟังจริงๆมันถึงเกิดอะไร เรารู้สึกแบบว่าเขาสามารถเล่นโดยที่ไม่ต้องร้องไห้ก็ได้อะแต่เขาร้องไห้อะนึกออกปะเล่นเป็นแบบแอปหลับเลยแต่ก็หลับตาเฉยๆนี่แบบฟังแล้วก็ได้ยินแล้วก็รู้สึกน้ำตาก็ไหลแต่เราไม่รู้ว่าคนเห็นหรือเปล่าว่าคือมันก็ดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่แบบไหลแบบอะไรเงี้ยมันแบบค่อยๆไหลเราว่าแบบอันเนี้ยสวยแล้วแบบขอชมนักแสดงทั้งสองคนนี้เลยว่าน้ำในตาดีมากอะเราชอบดูน้ำในตานักแสดง พู เรา ด คิด ข้าง ว่า ใครน้ำไม่ตา เราไปพูดข้างใครน้ำในตาจริงๆอะเป็นแบบน้ำใน แล้ว ตา ก็ น้อง เพลง ดี ที่น้ำในตา ไม่ได้ นี่ออกมา นี่แหละก็เลยเป็นที่มาของเราเราชอบ โอ้ ซี โห รีส์เรารู้สึกว่ามันแบบมันการที่เราพูดแล้วฟังมันคือการสื่อสารที่ดี เนี่ยพอเราคุยอะไรเงี้ยทาร์เก็ตช่องมันถึงได้มีแต่แบบพูด ไม่จนกูอยากตั้งกฎว่าแบบห้ามเรฟเฟอเรนซ์แก่แบบในระยะกี่ปีอะไรเงี้ยหรอกปะ งั้นช่องเราก็จะเกิดไม่ได้ เป็นที่มาของการรวมตัวของพวกเรา พี่โน้ตทำส่งต่อให้ ส่งต่อให้พี่เฟรมละกัน ของเราอ่ะคือซีนนอนในมุ้งจริงคือมันง่ายๆมากๆเลยเว้ยคนสองคนนอนกันอยู่ในที่ที่แบบแคบๆแบบหมายถึงว่าแบบในที่ที่แบบเขาอยู่กันแค่เนี้ยแล้วก็แบบคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบดีจังเว้ยแบบมันเป็นโมเมนต์ที่แบบตัวละครเริ่มคุยกันแบบหาเรื่องจะคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าโมเมนต์แบบนั้นมันแบบชุ่มชื่นหัวใจอ่ะหนึ่งเราเป็นคนชอบกินชอบทำกับข้าวเลยแล้วเวลาที่มีคนมาถามเราว่าแบบเมื่อเย็นกินอะไรเงี้ยแบบแค่นี้เราก็มีความสุขเลยเว้ยอีกอันนึงคือเวลาที่มันอยู่ใกล้ๆกันอย่างนั้นน่ะแล้วมันไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวกันมาก่อนแล้วเพียงแค่นิ้วก้อยอ่ะ
ที่นิ้วก้อยใหญ่กับนิ้วก้อยเล็กมันมาแบบแปะกันอะนึกออกปะโอ้โหมันคือโมเมนต์แห่งความแบบเชี่ยอะไรเงี้ยสำหรับตัวละครและสำหรับคนดูเองอะเรารู้สึกว่าเนี่ยทำง่ายๆอย่างเงี้ยแต่มันคอมพลีทละ ซีนเอาในมูจากคุณเฟรมนะครับคุณเฟรมจะส่งให้ใครคะมีพี่ออฟกับพี่ อ่ะก็แน่เราต้องมันกันเองใครล่ะ แต่ก็ต้องให้ปิดท้ายเนาะกับเราอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เวลาเราดูซีรีส์อ่ะถ้าซีรีส์นั้นอ่ะทำให้เราร้องไห้ได้อ่ะเราถือว่าซีรีส์มันทำ คุณบาพิตก็เลยไม่เลือกค่ะเพราะร้องไห้ทุกซีน ไม่เพราะฉะนั้นเราซีนที่เราเลือกอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าซีนนั้นมันทำงานกับเรามากจริงๆคือซีนขึ้นไปนับดาวของครูเทียนเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นกราฟไต่ระดับที่แบบที่โคตรทำงานกับเราเลยเพราะมันแบบมันเหมือนมันสั่งสมทุกอย่างมาตั้งแต่1 ถึง 9แล้วอ่ะ มิชชั่นของตัวละคร ใช่แล้วคือแบบเราการที่เทียนขึ้นไปโชว์ศักยภาพบนนั้นน่ะไอ้มิกโชว์ขึ้นไปโชว์ศักยภาพบนนั้นมันคือแบบไอ้เชี่ยคือกูกราบแล้วว่าแบบมึงเก่งมากมึงที่สุดแล้วมึงคือนักแสดงมหัศจรรย์จริงๆแล้วเพราะมึงทำให้กูร้องไห้ได้แล้วมึงทำให้กูร้องไห้แบบไม่เคยร้องไห้แบบตัวโยกตัวโยนอย่างนั้นมาก่อนนะ เองเนาะเล่นคนเดียว ใช่แล้วมันคือการเล่นคนเดียวแล้วมันคือแบบเราก็ยอมรับว่านั่นคือไดอะล็อกของการเล่าเรื่องทั้งหมดเหมือนกันมันคือเล่าหมดเลยว่านิทานพันดาวคืออะไรเนี่ยเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นซีนที่เรารักที่สุดสำหรับซีรีส์นี้ ซีนนับดาวจากคุณบาพิต ดี จากคุณบาพิตส่งให้ใครคะ ก็ต้องแน่นอนนะครับ ไปส่งไปนก ไปที่ ค่ะ ตกลงเดี๋ยวนะตกลงมันชื่ออะไรกันแน่ ส่งเลย นมนภา ได้หมดเลย นพพานพา ก็ตอบในฐานะนพภาก็แล้วกัน ไม่ใช่คนกำกับ ผู้ชม ตอบไปว่าซีนที่เจอกันที่หน้ากระทรวง ตก ตอบในกระทรวงเหรอจริงๆมันมีหลายซีนที่ชอบแต่แบบเอาว่าเอาเซนที่นึกออกจริงขึ้นมาจริงๆชอบซีนโกนหนวด ซีนก็ดี ชอบซีนโกนหนวดที่สุดตอนถ่ายจำได้เลยว่าถ่ายเสร็จแล้วก็บอกมิกว่านี่คือซีนที่ดีที่สุดสำหรับพี่เลยว่ะอะไรเงี้ยมันตัวละครมันปลดล็อกความรู้สึกต่อกันทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่ออะไรได้มากกว่านี้มันก็ทำได้เพียงเท่านี้ทำได้เพียงเท่าที่อยู่ตรงนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มวลของใดๆมันให้ความรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยเรื่องหนึ่งสิ่งที่ชอบแต่ว่าขอโควต้าครูขอโควต้าความเป็นพุ่มกับตอบในซีนแบบพุ่มกับด้วย คุณนพนาถ คุณนพนาถครับ ชอบซีน EP 10เนี่ยชอบซีนจากลาส่ง จาก กับจากดอยกำลังจะลงจากดอยเพราะว่าไม่เคยทำงานแล้วเกิดภาวะแบบนั้นในกองก็คือทำงานไม่ได้แบบมันผูกพันไปกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกวิธีการทำงานเรื่องนี้คือขึ้นไปอยู่ไปใช้ชีวิตไปอยู่ที่นั่นกินนอนด้วยกันอย่างนั้นแล้วก็เก็บเซตถ่ายโรงเรียนทั้งหมดอยู่ที่หมู่บ้านนั้นประมาณเสร็จ2 อาทิตย์และซีนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของที่ต้องถ่าย2 อาทิตย์นั้นจะต้องปิดโรงเรียนแล้วอ่ะก็คือเสร็จจากนั้นก็ออกจากนั้นนะแล้วก็งงตัวเองเหมือนกันว่ามันเกิดภาวะแบบนั้นขึ้นได้ไงที่เดินเข้ามาในซีนแล้วก็พูดไม่ได้บอกเด็กไม่ได้บอกแล้วก็ร้องไห้ทุกคนก็งงว่าอะไรจากนั้นมวลทั้งกองอ่ะ ก็คือมวลแห่งการจากลาแบบทั้งหมดเลยผู้ช่วยทุกคนที่นั่งอยู่มอนิเตอร์ก็แบบนี่ก็หันไปว่าทำงานไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยตลกดีแล้วก็คิดถึงเด็กๆคิดถึงบรรยากาศฉากนั้นทุกคนนั่นแหละในฐานะผู้กำกับชอบซีนนั้นที่สุดก็ไม่จริงไปกว่านั้นไม่ได้แล้วอ่ะในมวลนั้น อันนี้คือคุณนพนัทครับ นะครับ พี่ตี้หนูอยากรู้พี่ตี้ชอบซีนไหน แล้วมีผู้ช่วยอยู่ตรงนั้น ผู้ช่วย แค่บอกอยู่เวลาไปตรวจเขาบอกว่าโหให้ซีนนี้ที่สุดแล้วอ่ะชอบซีนแบบ ผมเข้ม ผมก็เข้มนะ ปิดตัวมันแบบ กูรู้ละกูเข้าใจละ เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่เกี่ยว และในที่สุดก็จบอย่างสมบูรณ์ยินดีกับผลงานของพี่เอาครับของเราแฟนๆหลายๆคนก็ที่ติดตามซีรีส์ก็โอเคมัน10 ตอนแล้วถือว่าสมบูรณ์แบบในแบบของมันแล้วเพราะฉะนั้น จริง ชื่นชอบอะไรกันก็นะนู่นนี่นั่นกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้งานอื่นๆ ของโจ้ต่อไปของเราของทุกๆคน และเดี๋ยวจริงๆบางทีนี่การมารีแอคเนี่ยใช้ energy และพลังงานโคตรเยอะเลย คือเคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยบางทีเดี๋ยวเราอาจจะแบบเคยพยายามลองแบบเฮ้ย2 EP หมายถึงว่า2 EP ในแง่ว่า1 EP ของเรื่องนึง1 EP ของเรื่องนึง
ไม่ไหวว่ะ มันเหนื่อยมันใช้พลังงาน เพราะเราแก่ ใช่ มันใช้พลังงานเยอะมากก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องซีรีส์เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาดูด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าการมาทำรีแอคแม่งให้ความรู้สึกหรือเราแม่งได้เรียนรู้อะไรบางอย่างดีเหมือนกันเนาะว่าบริบทของการดูแบบคนเดียวกับการดูทั้งหมู่มวลอ่ะไม่แตกต่าง ไม่เหมือนกันเนี่ยเชื่อไหมว่าถ้าดูคนเดียวแบบก็นั่งด่ามากกว่านี้ด้วยซ้ำ ย่าน ใช่แต่พอรู้สึกว่าดูกับเพื่อนแล้วแบบมัน ก็อีกแบบ อีกแบบนึง ไม่หรอกมันสุดท้ายแล้วมันเป็นการเสพมหรสพอย่างหนึ่งอะเราว่าแล้วละครมันก็ทำหน้าที่ของมันในแบบเนี้ยให้เรารู้สึกให้เราอินให้เราเห็นให้เราได้ถกเถียงให้เราได้แบบได้ชี้อะไรเงี้ย ดีใจมากเวลาเห็นคอมเมนต์บอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเวลาแบบว่ามาดูกับพร้อมกับเรารู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนคุยกันด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราได้แชร์บางมุมที่เขาอาจจะคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่า แล้วก็ขอชื่นชมอย่างหนึ่งกับรู้สึกว่าคนที่ดูสูตรวิจารณ์ทุกคนวิจารณ์คอมเมนต์กัน ด้วย อย่าง เหตุและผล ด้วยเหตุและผลเราชอบมากเรารู้สึกว่า แล้วก็ ชอบไม่ชอบยังไง มัน คือ เปิด ได้หมด มุมมองในฐานะ มันไม่แบบ คนทำงานคนทำงานเราก็จะได้รู้พี่ออฟเองก็ได้รับฟีดแบ็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบน่ารักมากรู้สึกว่าดีมากเป็นenvironment บรรยากาศที่จะทำให้เกิดงานที่ดีขึ้น เป็นการสื่อสารแบบสองทางไงทั้งไปและกลับอะไรเงี้ย พูดแบบนี้เหมือนจะปิดชแนลเลย มันฟังแล้วมันแบบไม่ปิดเว้ย ยังไม่ปิดนะคะ เดี๋ยวยังมีอะไรมากมาย สปอนเซอร์ยังเข้ามาได้ เพราะว่า อยู่ ถ่ายไปแล้ว สนุกสนาน WhatsApp Learn คืออะไรการมาทำรีแอคกันคืออะไร การให้เราได้เจอกันบ่อยมากอาทิตย์ละ1 ครั้งแล้ว สำหรับเราก่อนเลยอันนี้เราถึงออกได้พูดว่าเราเคยคุยกับโจ้หรือใครพูดว่าเฮ้ยจริงๆการมีช่องรีแอคหนึ่งเนี่ยมันเหมือนมีเพื่อนที่ช่วยดูเป็นเพื่อนเราอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันในฐานะคนทำงานเองอ่ะเรามีเพื่อนช่วยตรวจสอบงานเราเยอะขึ้นมาก มันเหมือนเราทำงานกลุ่มและเรามีอีกหลายกลุ่มที่ช่วยวิจารณ์และคอมเมนต์งานเราซึ่งในแง่หนึ่งอ่ะกดดันมากเลยแต่ในแง่หนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้รั่วในการที่จะทำงานต่อไปหลายๆประเด็นมันเหมือนในหนึ่งงานอ่ะช่องนี้เขาว่าไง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 เราเลือกที่จะไปฟังเสพเขาเองมันก็เหมือนแบบมีวิธีการสะท้อนมุมมองหลากหลายมากขึ้นเหมือนการทำงานกลุ่มแล้วก็มีเพื่อนช่วยตรวจให้คะแนนมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าใดๆนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเหมือนเรามีเพื่อนที่เป็น reactor อุ้ยใช่คำนี้ reactor reactor มันแปลว่าเตาปฏิกรณ์ป่ะ ใช่ เอาเห็นเขา ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เขาเรียก reactor กันไง โอเคได้ มันยูทูบเบอร์ คุณโจว่าไงครับคุณโจ ก็ดีครับก็ดีก็รู้สึกว่าเรา กดดันไหมถ้าเป็นงานตัวเองแล้วเราเจอสูตรวิจารณ์มานั่งรีแอคอยู่ ถ้าเป็นงานกูที่ไม่ใช่วายเนี่ยกูไม่ให้มึงมานั่งดูอย่างนี้ เราเริ่มต้นกันที่ The Player นะครับ กูจะมาช่วยเดาตัวละครฆาตกรให้ไง การทำ react ได้ให้เรียนรู้อะไรอีก คือจริงๆอะเราเคยคิดว่าเราอยากทำรายการรีแอคเว้ยแต่มันไม่มีใครทำด้วย คือพอวันหนึ่งที่พี่โน้ตบอกว่าเฮ้ยเรามาทำกันไหมอะไรเงี้ยลองทำดูก็แบบดีว่ะแล้วทำกับคนที่มันเจอกันบ่อยๆอ่ะ ไม่หรอกเพราะเราคิดว่าด้วยความที่เรายังมีอะไรคล้ายๆกันบ้างเราถึงอยู่ด้วยกันได้แบบจริงๆแล้วถ้าไม่มีรายการเราก็คุยแบบนี้แหละ อ๋อใช่ ไม่มีรายการเราคุยกันแบบนี้แหละแต่เราลองทำอะไรเราคุยแบบนี้แต่ให้คนอื่นดูด้วยกันซิเลยก็คนก็ตอบรับว่าอ๋อมันมีคนคิดเหมือนเราเว้ยเราจำได้เลยที่เราคุยกับนุ้ยกับโจ้กับออฟตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบอย่างคนอื่นไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบเราว่าเนี่ยเราเชื่อว่ามันเป็นคอมมูนิตี้อ่ะ พี่จริงๆนะไม่เคยดูรีแอคเลยไม่ดูเลยศูนย์รู้สึกว่าอะไรวะมันคือพูดกันตามตรงมันคือเทรนด์ใหม่บนอินเทอร์เน็ตของบ้านเราด้วยซ้ำที่แบบเชื่อคนทำแบบนี้เยอะมากแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งมานั่งทำเองดูของตัวเองแล้วก็เริ่มดูของคนอื่นก็จะค้นพบว่าสิ่งนี้มันคือ tools ของผู้คนที่อยากดูซีรีส์ในอีกรูปแบบนึงอะจริง เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนมันก็มีแต่พวกพี่นั่นแหละพอไปเห็นว่าแบบสมมติวันนี้ฉันไม่เจอพวกพี่ เราดูช่องอื่นทำไมวะเราดูรีแอคช่องอื่นทำไมอ่ะ คือเราอยากมีเพื่อนเพื่อนขณะที่เราดูรีแอคคนอื่นเนาะก่อนหน้านี้เราดูรีแอคคนอื่นเหมือนเวลาเราดูอะไรที่เราชอบมากแล้วเราอยากจะแบบเฮ้ยเขารู้สึกยังไงบ้างมันรู้สึกเหมือนกูไหมอะไรเงี้ยแต่แบบแทนเราจะไปพิมพ์เราก็ไปหาคนที่ดูเหมือนเราแทนอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเวลาเขาฟินเหมือนเราอ่ะมันดีจังเลยเนาะใช่เวลาเขาฟินเหมือนเราโอ้ยนี่เขาเป็นเหมือน แล้ เรา วหลังๆมากูใช้อะไร forward ไปดูฉากที่พอพวกเราร้องไห้ไหนดูแล้วต้องดูแล้วตาดูหน้าแต่ละคนอ่ะเท่ากูไหมรู้สึกเหมือนกูไหมอะไรอย่างเงี้ยคือใช้วิธีนั้นเลยแต่เราพบว่ารีแอคของเราอ่ะ
ไม่เหมือนคนอื่นคือพอมันมีเอาพยายามรับตามตัวมันมีความไขว้เขวประมาณหนึ่งตอนช่วงแรกๆที่เราโดนคอมเมนต์กันเยอะว่าอุ้ยพวกพี่พูดกันตลอดเวลาเลยเพราะว่าเรียกอื่นอ่ะเวลาเขาเรียกคนเดียวเขาจะพอสแล้วก็พูดหรือไม่ก็คือไม่พูดแล้วพูดตอนจบเลยแต่พวกเราอ่ะควบคุมกันไม่ได้จริงๆ มีแต่ความป่าเถื่อน มันสามารถควบคุมใครได้เลยอะไรเงี้ยแล้วบรรยากาศการพูดคุยแบบนี้มันก็เป็นเหมือนเราคุยกันเองจริงๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ไปห้ามว่ามึงอย่า ไม่ได้ก็จะแบบอึดอัดก็แบบ ไม่ได้ จนบอกว่ามีเคสนึงบอกว่าก็พูดอย่างที่เราอยากพูดเลย พูดไปเถอะคือเราไม่ต้องยอมรับว่าเราเลี้ยงแต่ละคนแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันช่องเราก็เป็นแบบนี้ปรับไม่ได้ เป็นคนแบบนี้ ก็พบว่าการทำเรียกมันควรจะเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วแค่หนึ่งนี่คือโจทย์เนาะแล้วถ้าคุณชอบก็มาเสพเราแค่นั้นแต่ว่าเราก็พบว่าเราควรจะเป็นของตัวเองไม่ควรเป็นคนอื่นแล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่แล้วสำหรับฉันพี่โก้จะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว โอเคปิดได้แล้วยาวมากแล้ว ไม่คนอื่นเขาพูดเหรอ ใครมีคนพูด พูดเรื่องนี้ พูดเลย อ้าวเหรอ ก็เป็นธรรมชาติของอีโต้ที่ชอบแบบ เราจะเป็นชอบ แล้วถ้าไปย้อนดูสุวิจารณ์ตอนที่ผ่านมากูให้นับจำนวนการหาวของคุณโจจริงเยอะมาก แล้วโจจะแบบไม่สนุกกับพี่โจก็คือคิดเหมือนกันแต่อีน่ารีแอคเร็วไงชัดว่าแล้วมันรีบอ่ะนี่บ้านไม่ รีบไปไหนนี่บ้านไม่ต้องไปไหนเดินทาง ไม่ต้องรีบกลับบ้านที่บ้านมึง ไม่เราคิดว่าการรีแอคมันใช้ความพยายามสูงมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคน1วันนี้ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะเราแบบทำงานประชุมนู่นนี่นั่นอะไรแล้วมาเจอกันตอนเย็น เครียดหัวแตก อีกเครียดหัวแตกมาเจอกันเรารู้สึกดีเป็นการเจอเพื่อนคือแบบไม่ได้หมายว่าพรุ่งนี้เราตื่นเช้าเลยแบบการที่มาเจอกันมันเหมือนแบบมันก็เหมือนชาร์จพลังกันเอง จนมีเทปหนึ่งที่เราลองเปลี่ยนไปถ่ายตอนกลางวันเสาร์ก็ค้นพบว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้ต้องการทำรีแอคต้องการแค่กินข้าวแล้วพูดคุยกัน ใช่แต่ว่าเราว่าเรียนมันเป็นผลพลอยได้สำหรับเรามันเป็นผลพลอยได้แต่ว่ามันก็ดีที่มันเหมือนแบบมันเป็น two way communication เนี่ยยืนยันว่าเป็นการสื่อสารน่ะส่งมาส่งกลับส่งมาส่งกันเราว่าในฐานะคนทำงานก็ดีได้อ่านได้เห็นโจเองก็ชอบแบบอ่านอยู่แล้วถูกป่ะเราเชื่อว่าแบบคอมเมนต์ทุกคนที่มาเนี่ยอ่านหมดแต่ว่าตอบหรือเปล่าไม่รู้เลยแต่อ่านนะอะไรเงี้ยคือส่งมาส่งกลับอะไรเงี้ยใช่คุณเฟลคุณมาพินเราว่ามันเป็นโมเมนต์เหมือนที่เราคุยกันตามร้านเหล้าอะเนาะที่แบบเอาง่ายๆเหมือนตอนที่แบบเราดูแปลรักฉันแล้วเราก็มานั่งเมากันว่าแบบเฮ้ยอันนั้นไม่ชอบไม่ชอบอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเคมีตรงนั้นน่ะมันสนุกใช่แล้วมันเลยมีความรู้สึกว่าเคมีอะไรแบบนั้นน่ะมันน่าแบบมาแบบเนี่ยมาลองให้แบบคนอื่นได้ลองนั่งฟังกันด้วยได้ลองมานั่งคิดด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงพอชวนกันเองแล้วก็รู้สึกแบบสนุกใช่รู้สึกว่าไม่จริงสำหรับมึงกับกูมันได้ความรู้ด้วยนะใช่มันได้ความรู้มันได้เห็นว่ามึงต้องคิดอะไรให้ละเอียดกว่านี้หรือว่ามึงคิดแบบนี้สิหรืออย่าง EP เนี้ยแบบ thank you มากๆที่เวลาทุกคนแชร์ออกมาว่ามึงอันนี้มันตามเส้นนี้ไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็เป็นทูให้เราไปแก้ไขงานต่อไปว่าเนี่ยรู้เลยว่าได้มองแบบเรื่องหน้าเขามองเรื่องนี้ละครใช่ไหมแค่เพื่อนกับเพื่อนเจอวายเต็มสูตรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใครบอกว่าขายของว่ะก็เรียนรู้ว่าเอาจากนี้ไปบอกซีรีส์เนี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะทำเรีแอคชั่นแต่ว่าเราถ่ายไปแล้ว2รายการเราไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับการทำรายการคิดว่าวีคหน้าอาจจะยังไม่เจอรีแอคชั่นรายการใหม่ของเราก็ดูวนซ้ำๆได้จะมีรายการอื่นที่ไม่ใช่รีแอคชั่นขั้นรายการขั้นระหว่างที่เรากับรายการหัวท้ายใต้ก่อนแต่ว่าวิ่งหน้าเจอรายการอะไรรายการหน้าชั้นเพราะว่าอะไรมีทาด้วยปิดรายการแล้วเราจะปิดรายการแล้วง่วงแล้วเป็นรายการน้ำในตาเยอะมากเลยค่ะคุยกับชาตินอกจากคุยกับชาติต่างข่าวเลยคุยกับเขาต่างชาติหน่อยนึงเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงซีรีส์หรือหนังที่จริงๆเราเลือกวิธีหัวข้อต่างๆมาพรีเซนต์หน้าชั้นเราไปดูว่า EP แรกของหน้าชั้นคืออะไรผัดกันแบบสอบทีสิทธิ์และเสนอโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็สนุกดีก็ยินดีที่ได้นั่งร่วมดูนิทานพันดาวกับทุกๆคนเราอย่าพูดอะไรจากลาเพราะว่าเดี๋ยวก็จะนี้ที่พันดาวมันว่าเจอกันเทปหน้าเจอกันเรื่องหน้าหรือ whatever กำลังเลือกรีแอคเรื่องใหม่อยู่ดูอยู่นะจ๊ะ
Thank you นะครับ for all international fans that I know that you guys keep asking about the subtitle. Actually, I used to help him, but I'm so busy, so. I'm alone, you know. I'm only two hands. Good job. So take time and be patient. But then actually, we love to read all the comments from international fans as well, and it's quite educate all of us. I mean, like as a director, as a reactor, so we gonna know what we should do. Once again. ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆขอ ลำปิด ฝากให้ ลำ ก ลา ดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็ยังรับสปอนเซอร์โทรมาได้ที่เบอร์พี่หนุ่มเลย เดี๋ยวจะลาด้วยการร้องเพลงเหรอไปจริงๆพี่ต้องรำแล้วเอามือไปปิดหน้ากล้องนะคะ มันจะดูเป็นยูทูบเบอร์มาลอง1 2 3 ไป